สิ่งที่มีอำนาจมากกว่าเงินคือความรู้ทางการเงินเพราะเงินได้มาแล้วก็เสียไปแต่ความรู้ทางการเงินจะทำให้คุณเข้าใจว่าเงินทำงานอย่างไรมันจะช่วยให้คุณมีอำนาจเหนือเงินและใช้เงินสร้างความร่ำรวยให้ตัวเองได้ถ้าหากคุณอยากมีความรู้ทางการเงินหนังสือเล่มนี้คือคำตอบพ่อรวยสอนลูกคือจุดเริ่มต้นสำหรับทุกคนที่ต้องการจะควบคุมอนาคตทางการเงินของตัวเอง สวัสดีครับคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ Key Story หนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่าพ่อรวยสอนลูกเขียนโดยโรเบิร์ตคิโยสกิหนังสือเล่มนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากเปลี่ยนแปลงโลกทางการเงินของตัวเองคนที่อยากสร้างความมั่นคงทางการเงินแม้มันจะไม่ใช่เส้นทางที่ง่ายแต่มันก็เป็นการเดินทางที่คุ้มค่าเพราะมีรางวัลแห่งความสำเร็จอยู่ที่ปลายทางซึ่งนั่นก็คือความมั่งคั่งร่ำรวย การเดินทางครั้งนี้มีทั้งหมด9บทเรียนดังนี้ บทเรียนที่1คนรวยไม่ทำงานเพื่อเงิน ความรู้สึกและอารมณ์เป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์ เป็นพลังงานที่คุกรุ่นและคอยผลักดันให้รู้จักต่อสู้ คุณต้องรู้จักนำมันมาใช้ให้เกิดประโยชน์ คุณต้องคอยสังเกตความรู้สึกของตัวเอง อย่าปล่อยให้อารมณ์เป็นตัวกำหนดการกระทำของคุณ จงมีสติรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้น จงใช้สมองและความคิดเป็นตัวกำหนดการกระทำโรเบิร์ตได้เรียนรู้ผลลัพธ์ของความคิดว่ามันส่งผลกระทบต่อชีวิตคนเราได้อย่างไร ตัวอย่างเช่น พ่อคนหนึ่งมักจะพูดว่าเราไม่มีปัญญาซื้อมันได้หรอกขณะที่พ่ออีกคนหนึ่งชอบตั้งคำถามกับตัวเองว่าต้องทำอย่างไรเราถึงจะซื้อมันได้คำพูดแรกเป็นประโยคบอกเล่าคำพูดที่สองเป็นประโยคคำถามคำพูดแรกเมื่อพูดแล้วก็จบทุกสิ่งทุกอย่างไว้ตรงนั้นส่วนคำพูดที่สองพาชีวิตไปสู่คำตอบถ้าคุณยอมรับว่าตัวเองไม่มีปัญญาซื้อสมองของคุณมันก็จะหยุดคิดแต่เมื่อไหร่ที่คุณตั้งคำถามสมองของคุณก็จะเริ่มทำงานการตั้งคำถามนี้ไม่ได้หมายความว่าจะต้องซื้อทุกอย่างที่อยากได้แต่มันคือการฝึกสมองให้ทำงานเพราะสมองคือคอมพิวเตอร์ที่ทรงพลังที่สุดในโลกการฝึกสมองให้ทำงานมากขึ้นฝึกให้มันทำงานมากขึ้นอีกนิดมันจะทำให้สมองแข็งแรงขึ้นและมันจะทำให้คนที่ตั้งคำถามแบบนี้มีเงินมากขึ้นคำว่าเราไม่มีปัญญาซื้อมันได้หรอกเป็นการเลือกฝึกสมองให้ขี้เกียจมันจะพาให้คนที่มีความคิดแบบนี้ขี้เกียจไปด้วยแม้คนเราไม่สามารถวัดหรือมองเห็นตัวตนของความคิดได้แต่ชีวิตของคนเรานั้นมันจะเป็นไปได้ตามวิธีคิดของตัวเองเสมอดังนั้นคุณต้องเป็นคนตัดสินใจเลือกด้วยตัวเองหากคุณฟังมาถึงตรงนี้คุณก็มั่นใจได้เลยว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ตัดสินใจเลือกที่จะรวยและถ้าคุณอยากรวยจงเริ่มต้นใช้ความคิดของคุณเป็นตัวกำหนดการกระทำของคุณการฝึกฝนเรื่องนี้สามารถทำได้ด้วยการเรียนรู้ที่จะทำงานโดยไม่ได้รับเงินเดือนเมื่อไหร่ที่คุณเลิกมองหาเงินเดือนมันจะทำให้คุณมองเห็นโอกาสที่อยู่ตรงหน้าและเมื่อไหร่ที่คุณมองเห็นโอกาสคุณก็จะมองเห็นมันไปตลอดชีวิตการไม่ทำงานเพื่อเงินมันจะทำให้คุณมีอิสระทางความคิดทำให้คุณสามารถมองเห็นโอกาสที่คนอื่นๆมองไม่เห็นมันคือการเริ่มต้นเรียนรู้การใช้ชีวิตที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับนายจ้างเรียนรู้ว่าสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดคือการมีธุรกิจเป็นของตัวเองเพราะมันจะทำเงินให้คุณได้ทุกวันโดยที่คุณไม่ต้องอยู่เฝ้าหรือคอยคุมมันบทเรียนที่2ทำไมต้องมีความรู้ทางการเงินคนเรามักไม่ค่อยตระหนักว่าสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตนั้นไม่ใช่การหาเงินให้ได้มากๆแต่มันคือการรักษาเงินให้อยู่กับเราได้ต่างหากความร่ำรวยนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินที่หามาได้แต่มันขึ้นอยู่กับว่าสามารถรักษาเงินไว้ได้มากแค่ไหนต่างหากถ้าคุณอยากรวยคุณต้องมีความรู้ด้านการเงินดังนี้ 1. คุณต้องรู้ว่าอะไรคือทรัพย์สินและอะไรคือหนี้สินคนรวยครอบครองทรัพย์สินในขณะที่คนจนครอบครองหนี้สินโดยคิดว่ามันคือทรัพย์สินคือรายรับ
คือสิ่งที่ทำให้เงินไหลเข้ากระเป๋าส่วนหนี้สินคือรายจ่ายคือสิ่งที่ทำให้เงินไหลออกจากกระเป๋างบการเงินของคนจนมีรายรับทางเดียวคือเงินเดือนส่วนรายจ่ายนั้นมีมากมายไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าค่าเดินทางค่าอาหารค่าเสื้อผ้าค่าผ่อนบ้านผ่อนรถและผ่อนบัตรเครดิตงบการเงินของคนรวยมีทรัพย์สินที่สามารถสร้างรายได้หลายทางไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่สร้างรายได้เป็นค่าเช่าหรือจะเป็นหุ้นที่สร้างรายได้เป็นเงินปันผลตั๋วสัญญาใช้เงินที่สร้างรายได้เป็นดอกเบี้ยทรัพย์สินทางปัญญาที่สร้างรายได้เป็นค่าลิขสิทธิ์ส่วนรายจ่ายของพวกเขานั้นจะมีค่าผ่อนบ้านผ่อนรถและค่าภาษีเท่านั้นสิ่งที่คนรวยจัดการกับเงินคือปกป้องเงินทำให้เงินอยู่ด้วยนานๆและให้เงินทำงานหนักสิ่งที่คนจนทำเมื่อได้เงินมาคือใช้จ่ายซื้อบ้านหลังใหญ่และซื้อรถคันใหม่คนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าบ้านคือทรัพย์สินแต่พอรวยบอกว่าการจ่ายเงินผ่อนบ้านก้อนโตทำให้สูญเสียสิ่งที่สำคัญไปเช่นสูญเสียเงินทุนและสูญเสียโอกาสในการเรียนรู้จึงทำให้ขาดความรู้และประสบการณ์ในการลงทุนโรเบิร์ตไม่ได้ห้ามคุณซื้อบ้านแต่อยากให้คุณโฟกัสไปยังการซื้อทรัพย์สินเพื่อเริ่มต้นสร้างความร่ำรวยให้กับตัวเองบทเรียนที่3สร้างธุรกิจของตัวเองหากต้องการความมั่นคงทางการเงินคุณควรนึกถึงการมีธุรกิจเป็นของตัวเองเพราะธุรกิจคือสิ่งที่จะช่วยให้ทรัพย์สินของคุณเติบโตขึ้นจงจำเอาไว้ว่าคนรวยให้ความสำคัญกับทรัพย์สินแต่คนจนให้ความสำคัญกับรายได้คนจนจะมองหางานที่มั่นคงคนรวยจะกล้าสร้างทรัพย์สินที่ตัวเองชอบและสนใจโรเบิร์ตไม่สนับสนุนให้คุณสร้างธุรกิจของตัวเองถ้าหากคุณไม่ชอบแต่ถ้าคุณชอบและมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะสร้างธุรกิจเป็นของตัวเองเขาแนะนำให้คุณลงมือทำทันทีแต่ให้เริ่มต้นแบบค่อยเป็นค่อยไปโดยทำงานประจำของคุณไปและแบ่งเวลาส่วนหนึ่งให้ธุรกิจส่วนตัวเมื่อคุณมีธุรกิจเป็นของตัวเองคุณต้องเอาใจใส่มันให้มากที่สุดเพื่อสร้างมันให้เป็นทรัพย์สินที่แข็งแกร่งของคุณเงินที่ไหลเข้ามาในธุรกิจนั้นอย่าปล่อยให้มันหายและเล็ดลอดออกไปจงใช้เงินเป็นเหมือนพนักงานคนหนึ่งเพื่อให้มันทำงานแทนคุณข้อดีของการให้เงินเป็นเหมือนพนักงานก็คือมันสามารถทำงานแทนคุณได้ตลอด24ชั่วโมงดังนั้นจงทำงานประจำของคุณให้ดีและค่อยๆสร้างธุรกิจของคุณควบคู่กันไปบทเรียนที่4ประวัติศาสตร์ภาษีและประโยชน์ของนิติบุคคลโรเบิร์ตบอกว่าความรู้ทางการเงินสามารถใช้ร่วมกับทักษะและพรสวรรค์อย่างอื่นได้เป็นอย่างดีมันเป็นพื้นฐานสำคัญในการสร้างความมั่งคั่งในแบบที่คุณต้องการความรู้ทางการเงินที่เขาได้จากพ่อรวยมี4องค์ประกอบดังนี้ 1. ความรู้ด้านบัญชีมันคือความรู้ด้านการเงินคือความสามารถในการอ่านตัวเลขเพื่อประเมินค่าความแข็งแรงและความอ่อนแอของธุรกิจ 2. ความรู้ด้านการลงทุนมันคือศาสตร์และกลยุทธ์ในการใช้เงินทำเงินคือความสามารถที่จะทำให้เงินออกลูกออกหลานเพื่อให้เงินในอนาคตไหลมาหาคุณอย่างไม่ขาดสาย 3. ความเข้าใจตลาดมันคือศาสตร์ของอุปสงค์อุปทานและสภาพของตลาด 4. ความรู้ด้านกฎหมายมันคือข้อได้เปรียบและการปกป้องภาษีคือความสามารถในการปกป้องเงินของคุณไม่ให้ไหลออกหากคุณอยากมีความมั่งคั่งที่มั่นคงคุณต้องศึกษาเรียนรู้ทั้ง4ข้อให้เข้าใจอย่างถ่องแท้บทเรียนที่5คนรวยสร้างเงินได้เองมนุษย์เราเกิดมาพร้อมศักยภาพและพรสวรรค์แต่สาเหตุที่ประสบความสำเร็จในชีวิตต่างกันนั้นเป็นเพราะขาดความกล้าหาญและขาดความมั่นใจในตัวเองซึ่งมันจะส่งผลกระทบต่อทุกสิ่งในชีวิตการจะมีความฉลาดทางการเงินต้องอาศัยทั้งความรู้ทางการเงินความกล้าหาญและความมั่นใจในตัวเองประกอบกันหากคุณอยากสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองคุณต้องมีความฉลาดทางการเงินเพราะคนที่มีความฉลาดทางการเงินจะสามารถสร้างเงินขึ้นเองได้ทรัพย์สินที่ทรงพลังที่สุดของคนเราคือความคิด
ถ้าคุณฝึกฝนมันให้ดีมันจะสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับคุณได้ แต่ถ้าคุณปล่อยปละละเลยมัน ความคิดของคุณจะผลักดันให้คุณยากจนลงเรื่อยๆ ดังนั้นจงคิดอยู่เสมอว่าคุณเกิดมาพร้อมศักยภาพและพรสวรรค์คุณสามารถทำทุกอย่างได้ และคุณสามารถสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยได้ บทเรียนที่6ทำงานเพื่อเรียนรู้อย่าทำงานเพื่อเงิน คนส่วนใหญ่จะคิดว่าความมั่นคงในงานคือสิ่งที่สำคัญที่สุด แต่พ่อรวยบอกว่าการเรียนรู้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด การเรียนรู้เล็กๆน้อยๆจากหลายๆสิ่งจะทำให้คุณทำงานได้หลายอย่างทำให้คุณมีประสบการณ์ที่หลากหลาย อย่างโรเบิร์ตเองเข้าไปโรงเรียนนายเรือเพื่อจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการค้าระหว่างประเทศ เข้าร่วมกับกองทัพเรือเพื่อจะได้เรียนรู้การนำผู้คน และเข้าทำงานที่บริษัทซีร็อกเพื่อฝึกการเป็นพนักงานขายที่ยอดเยี่ยมแทนที่คุณจะทำงานเพื่อเงินและความมั่นคงให้คุณทำงานเสริมเพื่อจะได้เรียนรู้ทักษะเพิ่มเติมและหลากหลายบทเรียนที่7ก้าวข้ามอุปสรรคแม้ว่าคนเราจะมีความรู้ทางการเงินแต่ก็ยังไม่สามารถสร้างความร่ำรวยได้เพราะว่าพวกเขาไม่สามารถก้าวข้ามอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ถ้าคุณอยากร่ำรวยคุณต้องก้าวข้ามอุปสรรคทั้ง5ข้อนี้ให้ได้ 1. ความกลัวคนส่วนใหญ่กลัวเสียเงินแต่ถ้าว่าคนรวยส่วนใหญ่ล้วนเคยเสียเงินจากการลงทุนมาแล้วทุกคนความแตกต่างของคนรวยกับคนจนคือความสามารถในการจัดการกับความกลัวหากอิสรภาพทางการเงินคือสิ่งที่คุณต้องการจงเริ่มต้นถามตัวเองว่าจะรับมือกับความล้มเหลวได้อย่างไรถ้าความล้มเหลวทำให้คุณรู้สึกฮึดสู้คุณต้องเลือกโฟกัสและมุ่งทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งจนสำเร็จคุณต้องมีทัศนคติที่ดีต่อความล้มเหลวมีความกล้าความอดทนและพยายามทำทุกหายนะให้มันกลายเป็นโอกาสของคุณแต่หากความล้มเหลวทำให้คุณรู้สึกอ่อนแอท้อแท้และสิ้นหวังคุณก็ไม่ต้องคิดอะไรมากแค่ทำงานประจำของคุณต่อไป 2. ความคิดด้านลบมันคือความลังเลสงสัยในตัวเองว่าไม่เก่งพอและไม่ดีพอความลังเลสงสัยและความกลัวเป็นองค์ประกอบสำคัญของการคิดลบคนคิดลบไม่เคยชนะคนคิดลบชอบวิจารณ์ในขณะที่คนชนะชอบวิเคราะห์การวิพากษ์วิจารณ์ทำให้ตาของเรามืดบอดในขณะที่การวิเคราะห์ทำให้วิสัยทัศน์ของเรากว้างไกลขึ้นการวิเคราะห์ทำให้ผู้ชนะมองเห็นในสิ่งที่คนคิดลบมองไม่เห็นมันทำให้มองเห็นโอกาสในขณะที่คนทั่วไปหาไม่เจอการมองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นคือหัวใจของความสำเร็จ 3. ความขี้เกียจคนขี้เกียจมักจะคิดเสมอว่าตัวเองไม่มีปัญญาซื้ออะไรได้พ่อรวยบอกว่าเราไม่มีปัญญาซื้อมันได้เป็นคำพูดของคนโกหกเพราะจิตสำนึกของคนเรานั้นทรงพลังอย่างมากมันสามารถผลักดันให้เราทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่เพราะคนเราขี้เกียจจึงพยายามหาทางหักล้างความขี้เกียจของตัวเองโดยคำพูดที่ว่าเราไม่มีปัญญาซื้อมันวิธีเอาชนะความขี้เกียจคือให้ถามตัวเองว่าต้องการมีชีวิตอย่างไรทำอย่างไรถึงจะมีชีวิตที่ดีขึ้นทำอย่างไรถึงจะมีเงินมากเท่าที่ต้องการเมื่อคุณตั้งคำถามเหล่านี้กับสมองของคุณจะเริ่มคิดหาคำตอบและวิธีการคุณต้องเชื่อว่าคุณมีชีวิตที่ดีกว่านี้ได้และคุณต้องเชื่อว่าคุณทำได้แล้วสมองของคุณจะหาคำตอบและวิธีการมาให้คุณเอง 4. นิสัยไม่ดีคนนิสัยไม่ดีจะจ่ายให้คนอื่นก่อนเสมอการจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าบัตรเครดิตค่าเสื้อผ้าค่าอาหารเหล่านี้ล้วนเป็นเงินที่จ่ายให้คนอื่นก่อนทั้งนั้นบางครั้งบางคนจ่ายให้คนอื่นจนหมดไม่เหลือให้ตัวเองพ่อรวยบอกว่าเวลาหาเงินได้คนแรกที่ต้องจ่ายให้คือตัวเองจ่ายให้ตัวเองเพื่อจะได้นำเงินไปสร้างทรัพย์สินของตัวเองให้เพิ่มขึ้นเหลือจากให้ตัวเองแล้วถึงจ่ายให้คนอื่นการจ่ายเงินให้ตัวเองก่อนนั้นทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นทางด้านจิตใจความคิดและการเงินเพราะหากจ่ายให้ตัวเองแล้วเงินไม่เหลือพอจ่ายให้คนอื่นมันจะทำให้เรามีแรงกดดันและมีแรงกระตุ้นให้ตัวเองทำงานมากขึ้นขยันที่จะหาเงินมากขึ้นเพื่อจะได้มีเงินเพียงพอต่อการจ่ายให้คนอื่น
การจ่ายเงินให้ตัวเองก่อนทำให้เราฉลาดขึ้นกระตือรือร้นมากขึ้นและร่ำรวยขึ้น 5. ความหยิ่งทะนงตนสิ่งที่รู้ทำเงินให้กับเราสิ่งที่ไม่รู้ทำให้เราเสียเงินเมื่อไหร่ที่เราหยิ่งทะนงตนเราจะหลอกตัวเองว่าเรารู้ทุกอย่างและนั่นจะทำให้เราไม่ศึกษาเรียนรู้มันจะทำให้เราเสียเงินเพราะฉะนั้นอย่าหยิ่งทะนงตนจงค้นคว้าในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้และจงเรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆอยู่เสมอบทเรียนที่ 8 เริ่มต้นลงมือทำการสร้างเงินล้านอาจต้องใช้เวลาทั้งชีวิตแต่สิ่งที่จำเป็นและสำคัญคือความฉลาดทางการเงินและความมุ่งมั่นที่จะรวยโรเบิร์ตเชื่อว่าคนเราทุกคนมีความฉลาดทางการเงินเพียงแต่ต้องปลุกมันขึ้นมา10สิ่งที่คุณมีติดตัวมาตั้งแต่เกิดที่คุณต้องปลุกมันขึ้นมาสร้างความร่ำรวยคือ 1. ค้นหาเหตุผลหรือพลังแห่งความปรารถนาจงถามตัวเองว่าคุณปรารถนาที่จะร่ำรวยและประสบความสำเร็จในชีวิตหรือเปล่าถ้าคุณปรารถนาที่จะร่ำรวยและประสบความสำเร็จในชีวิตคุณก็คิดถูกแล้วที่เข้ามาฟังคลิปนี้แต่ถ้าคุณไม่มีความปรารถนาเหล่านี้มันคงไม่มีประโยชน์ที่คุณจะฟังเพราะมันจะมีแต่เรื่องที่ยากเกินไปสำหรับคุณ 2. ตัดสินใจทุกวันเพราะมันคือพลังแห่งทางเลือกจงเลือกที่จะใช้ชีวิตของตัวเองทุกการตัดสินใจเรื่องเงินคือการตัดสินใจเลือกอนาคตว่าคุณจะเป็นคนรวยหรือคนจนนิสัยการใช้เงินส่งผลกระทบต่อตัวคุณเองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ดังนั้นจงเริ่มต้นด้วยการลงทุนในความรู้ทรัพย์สินที่ทุกคนมีติดตัวมาแต่เกิดคือความคิดคุณเลือกได้ว่าจะใส่อะไรลงไปในสมองเพื่อพัฒนาความคิดของคุณเหตุผลที่ทำให้คนเราขาดทุนก็เพราะว่าไม่เลือกจ่ายเงินเพื่อเรียนรู้ก่อนแต่กลับเลือกที่จะจ่ายเงินลงทุนทั้งๆที่ยังไม่มีความรู้มันจึงทำให้ขาดทุนการเรียนรู้มันจะสร้างความมั่งคั่งในระยะยาวเพราะฉะนั้นอย่างแรกที่คุณต้องเลือกคือเลือกลงทุนในทรัพย์สินที่สำคัญที่สุดอย่างการพัฒนาความคิดของตัวเอง 3. เลือกเพื่อนให้ดีเพราะเพื่อนเป็นพลังแห่งเครือข่ายยิ่งคุณรู้ข้อมูลมากเท่าไหร่คุณยิ่งมีโอกาสทำกำไรภายใต้ความเสี่ยงต่ำมากเท่านั้นการมีข้อมูลที่ถูกต้องถือเป็นความฉลาดทางการเงินอย่างหนึ่งไม่ว่าเพื่อนของคุณจะรวยหรือจนก็เป็นเพื่อนที่ดีได้ทั้งนั้นเพราะคุณสามารถเรียนรู้ได้จากพวกเขาทุกคน 4. สร้างสูตรการลงทุนเฉพาะตัวและหมั่นเรียนรู้สิ่งใหม่โลกการลงทุนเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วความได้เปรียบจึงขึ้นอยู่กับว่าคุณเรียนรู้ได้เร็วแค่ไหนถ้าอยากประสบความสำเร็จทางการเงินคุณต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอเพื่อจะได้มีสูตรและวิธีการทำเงินของตัวเอง 5. จ่ายให้ตัวเองก่อนเป็นพลังแห่งระเบียบวินัยถ้าคุณไม่สามารถอยู่ในระเบียบวินัยได้ก็อย่าเสียเวลาฝันถึงความร่ำรวยใน10ขั้นตอนนี้โรเบิร์ตบอกว่าระเบียบวินัยสำคัญที่สุดเพราะทุกขั้นตอนต้องอาศัยระเบียบวินัยในตัวเองทั้งสิ้นวินัยทางการเงินสำหรับคนที่ต้องการมั่งคั่งร่ำรวยคือจ่ายให้ตัวเองก่อนหากคุณต้องการจ่ายให้ตัวเองก่อนคุณต้องทำแบบนี้อย่าสร้างหนี้ให้มีภาระมากเกินไปควบคุมค่าใช้จ่ายและโฟกัสการสร้างทรัพย์สินก่อนเป็นอันดับแรกหากเงินขาดมือจงอย่ากู้ยืมเงินแต่จงปล่อยให้แรงกดดันจากหนี้เป็นแรงบันดาลใจให้คุณคิดหาวิธีการทำเงินใหม่ๆเพื่อหาเงินให้เพียงพอในการใช้จ่ายหนี้และค่าใช้จ่ายของตัวเองโรเบิร์ตไม่ได้บอกให้คุณจ่ายให้ตัวเองก่อนแล้วต้องทนใช้ชีวิตแบบอดอยากแต่เขาต้องการให้คุณพยายามปลุกอัจฉริยภาพทางการเงินของตัวเองขึ้นมาเพื่อความฉลาดทางการเงินและความมั่งคั่งร่ำรวยของตัวคุณเอง 6. เลี้ยงดูนายหน้าของคุณให้ดีทรัพย์สินที่โรเบิร์ตชอบมากที่สุดคืออสังหาริมทรัพย์เพราะฉะนั้นนายหน้าคือทรัพย์สินชั้นยอดของเขาจงมองหานายหน้าที่คำนึงถึงผลประโยชน์ของคุณและพร้อมที่จะให้ทั้งความรู้และคำแนะนำที่ดี 7. เอาเงินลงทุนกลับมาให้เร็วที่สุดนักลงทุนผู้ช่ำชองมักจะตั้งคำถามกับการลงทุนของตัวเองว่าฉันจะได้รับเงินคืนเร็วแค่ไหน
นักลงทุนที่ชาญฉลาดมักมองอะไรมากเกินกว่าแค่อัตราผลตอบแทนการลงทุนแต่พวกเขามองลึกถึงทรัพย์สินที่จะได้มาฟรีโดยวิธีการเอาเงินของตัวเองและผลตอบแทนกลับมาให้เร็วที่สุดและนี่เป็นอีกหนึ่งความฉลาดทางการเงินที่คุณควรจะมีติดตัว 8. ใช้ทรัพย์สินซื้อความหรูหราคือพลังของการโฟกัสโรเบิร์ตชอบความหรูหราและความสะดวกสบายซึ่งไม่ต่างอะไรกับคนส่วนใหญ่แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือเขาซื้อสิ่งของเหล่านั้นด้วยเงินสดเพราะเขาโฟกัสช่องทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินนิสัยของเขาก็คือชอบที่จะเอาความปรารถนามาเป็นแรงกระตุ้นให้ตัวเองลงทุนและหาเงินมาเพื่อที่จะซื้อสิ่งที่อยากได้ด้วยเงินสดคนที่ควบคุมตัวเองได้จะไม่กู้เงินเพื่อซื้อสิ่งของที่ต้องการแต่จะมุ่งโฟกัสไปที่การสร้างเงินและทรัพย์สินมากกว่ายิ่งคุณควบคุมตัวเองได้มากเท่าไหร่คุณจะกลายเป็นเจ้านายเงินได้มากเท่านั้นความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเงินจะเป็นอย่างไรมันก็ขึ้นอยู่กับความฉลาดทางการเงินในตัวคุณเอง 9. มองหาฮีโร่ต้นแบบคือพลังแห่งจินตนาการฮีโร่ไม่ได้มีไว้เพื่อสร้างแรงบันดาลใจเท่านั้นแต่ฮีโร่ช่วยให้คุณทำสิ่งต่างๆได้ง่ายขึ้นเพียงแค่นึกว่าคุณเป็นพวกเขาความมั่นใจก็จะเกิดขึ้นและทุกสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามันก็จะง่ายขึ้นเพราะถ้าพวกเขาทำได้คุณก็ต้องทำได้เช่นกันถ้าหากการลงทุนทำให้คุณรู้สึกยากลำบากลองหาฮีโร่สักคนที่จะช่วยให้การลงทุนของคุณง่ายขึ้นอย่างโรเบิร์ตเองเขาก็มีวอร์เรน บัฟเฟตต์เป็นฮีโร่ด้านการลงทุนเขาศึกษาการลงทุนทุกอย่างของบัฟเฟตต์มันจึงทำให้เขาเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ 10. สอนคนอื่นให้รวยคือพลังของการให้พ่อรวยบอกโรเบิร์ตเสมอว่าถ้าลูกต้องการได้อะไรลูกต้องให้สิ่งนั้นกับผู้อื่นก่อนพ่อรวยเป็นผู้ให้ทั้งเงินและความรู้กับคนอื่นแม้ในวันที่ไม่ค่อยมีเงินพ่อรวยยังเจียดเงินที่มีบริจาคให้โบสถ์และการกุศลเสมอมาถ้าจะมีอะไรสักอย่างที่คุณได้จากหนังสือเล่มนี้โรเบิร์ตอยากให้คุณคิดถึงการให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนจงให้เสียก่อนแล้วคุณจะได้รับสิ่งนั้นกลับมาการให้ไม่ได้หมายถึงแต่เรื่องเงินเท่านั้นรอยยิ้มมิตรภาพและความรักก็เป็นสิ่งที่คนเราให้กันได้เพราะทุกครั้งที่คุณให้อะไรไปคุณก็จะได้รับมันกลับมาโลกใบนี้คือกระจกสะท้อนความเป็นคุณคุณอยากให้มันเป็นอย่างไรมันก็จะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นจงเป็นผู้ให้แล้วการให้จะสะท้อนกลับมาหาคุณเองบทเรียนที่ 9คำแนะนำเพิ่มเติมและสิ่งที่คุณต้องทำหลังจากเราได้เรียนรู้กันมาแล้วหลายคนอาจมองว่ามันเป็นปรัชญามากกว่าวิธีทำแต่โรเบิร์ตบอกว่าวิธีคิดสำคัญกว่าวิธีการและบทนี้เขาจะบอกวิธีการที่เขาลงมือทำบ่อยๆกับทุกคนตอนนี้ให้คุณหยุดสำรวจตัวเองวางมือจากสิ่งที่กำลังทำอยู่แล้วลองทบทวนดูว่าที่ผ่านมาสิ่งที่คุณทำไปแล้วนั้นได้ผลหรือไม่ได้ผลถ้าได้ผลก็ให้คุณทำมันต่อไปแต่ถ้าไม่ได้ผลให้คุณหยุดทำสิ่งนั้นแล้วลองมองหาวิธีใหม่ๆมองหาไอเดียใหม่ๆโดยเริ่มจากร้านหนังสือมองหาหนังสือที่เป็นแบบอย่างความสำเร็จหรือหนังสือของคนที่เคยทำสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการเรียนรู้ถ้าคุณไม่ชอบการอ่านการฟังพอดแคสต์ฟังสรุปหนังสือเหมือนตอนนี้ที่คุณกำลังทำอยู่ก็เป็นการเรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จแล้วเหมือนกันไม่มีความสำเร็จใดที่ได้มาโดยไม่ลงมือทำถ้าคุณต้องการประสบความสำเร็จทางการเงินจงเริ่มต้นลงมือทำเดี๋ยวนี้ขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้พ่อรวยสอนลูกขอให้วันนี้ของทุกคนเป็นวันที่ดีและมีความสุขขอให้วันนี้ของทุกคนเป็นวันที่ดีกว่าเมื่อวานขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรักและถ้ารักในการพัฒนาตัวเองกดติดตามเลยค่ะ